รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยฉันเก็บดอกไม้มาฝากจากทุ่งท่าทางเขียวขจีปีกผีเสื้องดงามอยู่ตรงนี้ที่มีแววฝันในดวงตามีรอยยิ้มจนเม็ดทรายที่ดูคล้ายอมยิ้มละเมอสายน้ำชื่นช่ำเสมอเมื่อมองท่ามกลางเมืองใหญ่ฉันเก็บเรื่องราวมาส่งเสียงของคนเฝ้ารอความหวังมาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานครตามสูตรของกรมทะเลเนี่ยต้องใช้กี่ชั้นยังไงครับผอครับที่จะกั้นการกัดเซาะอ่าวไทยได้หลักการของการปักไม้ไผ่เนี่ยเราจะปักบริเวณที่เป็นหาดเลนที่ประสบปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยมันจะชะลอกระแสคลื่นลมชะลอให้เบาลงครับการปักลงไปในหาดเลนเนี่ยมันสะดวกแต่ถ้าเป็นหาดทรายเนี่ยมันไม่สามารถจะใช้วิธีการปักไม้ไผ่ได้เพราะสภาพมันไม่เหมาะสมนับได้ว่าตอนนี้ไอ้สถานการณ์กัดเซาะชายฝั่งอ่าวกอไก่อ่าวเลนเนี่ยฮะสมุทรสาครสงครามปราการจบไหมจบนะฮะสถานการณ์กัดเซาะชายฝั่งบริเวณอ่าวรูปกอไก่เนี่ยผมว่าดีขึ้นหลังจากที่กรมและหลายหน่วยงานเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกันแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องการปักไม้ไผ่เนี่ยมันเป็นการชะลอไม่ให้บริเวณชายฝั่งเนี่ยถูกกัดเซาะเพิ่มขึ้นและเร่งการตกตะกอนแต่มันยังมีบางพื้นที่ที่พอเราปักไปแล้วเนี่ยไม้ไผ่มันชำรุดเสียหายบางส่วนเนี่ยเราต้องซ่อมบำรุงรักษาอาจารย์คิดว่าเอาอยู่เรื่องปักไม้ไผ่นะครับก็แต่ว่ามันใช้เยอะจังเลยเห็นบอกว่าตารางเมตรละ35 ท่อนกิโลนึงก็30,000 กว่าต้นครับโอ้แล้วไม่กินป่าไผ่ไปหมดประเทศคือกำลังผลิตของป่าไผ่ของประเทศไทยเนี่ยในสวนป่าหรือสวนป่าปลูกใช้ป่าปลูกนะซึ่งเขาปลูกไผ่กันเนี่ยเพื่อขายไม่ว่าจะขายเป็นหน่อขายเป็นลำต้นมันทำให้เกิดป่าไผ่เพิ่มขึ้นไหมสวนป่าไผ่โดยธรรมชาติของต้นไผ่เนี่ยเราต้องตัดต้นแก่ออกเพื่อจะให้มันหน่อมันแทงขึ้นมาใหม่ครับมันไม่ใช่เป็นการไปเอาไม้ไผ่จากป่าธรรมชาติมาแต่มันต้อง30,000 กว่าท่อนต่อกิโลไอ้นี่มันต้องโอ้โหเป็น100 กิโลปีหนึ่งที่เราปักไม้ไผ่เนี่ยเราปักทีละ4 โล 5 โลไม่เกิน10 โลเพราะฉะนั้นกำลังผลิตประเทศไทยพออาจารย์ยืนยันพอเราไม่ได้ไปยุ่งกับป่าไผ่ธรรมชาติเลยเห็นบอกอ่าวกอไก่จริงๆเหลืออีกแค่10 กว่าโลเองที่ยังกัดเซาะอยู่ครับก็มีพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปักหรือปักไปแล้วที่ไม้ไผ่กำแพงมันชำรุดนะฮะก็อยู่ประมาณนี้เราปักเกือบครบหมดแล้วอาจารย์แล้วการทำงานเนี่ยเราจะทำงานร่วมกับชุมชนก็ค่อนข้างจะได้ผลดีมากฮะป่าชายเลนมันงอกตามยังไงไหมครับเราปักไม้ไผ่ไปแล้วเนี่ยนะฮะปักกำแพงไม้ไผ่ไปแล้วเนี่ยมันจะเร่งการตกตะกอนเลนยืนอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมใช่ครับตกตะกอนพอดีช่วงนี้น้ำขึ้นถ้าน้ำลงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีตะกอนเลนที่เป็นเลนเร็วๆเนี่ยจะมาตกทับถมพอตกสูงมากขึ้นเนี่ยป่ามันก็จะมีสองวิธีก็คือ1วิธีแรกเนี่ยป่ามันจะขึ้นเองตามธรรมชาติจากแม่ไม้บริเวณนี้กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ไปช่วยเร่งการปลูกเพื่อให้ป่ามันขึ้นมาไวแล้วก็จะช่วยยึดดินตัวผอ.อยู่คลุกคลีอยู่กับการปักไม้ไผ่อย่างนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ยก็กรมทำงานเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี50 10 ปีที่แล้วนี่ข่าวออกเยอะมากว่าโอ้ยทะเลกินฝั่งโลกร้อนนี่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่สิหรือเราชนะโลกร้อนไปส่วนหนึ่งคงไม่ในภาพรวม ในภาพรวมเราคงไม่ได้คิดว่ามันแก้ไขปัญหาถึงขนาดนั้นแต่ว่าในสภาพพื้นที่เราคิดว่าเราทำแล้วงานมันทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นมีป่ามากขึ้นสัตว์น้ำชายฝั่งมีที่อยู่อาศัย
ขยายพันธุ์อะไรเงี้ยมากขึ้น จากการที่เราสำรวจจากชุมชนมั่ง แล้วก็จากการเก็บข้อมูลของกรมเราเองเนี่ยบริเวณอ่าวไทยรูปกอไก่เนี่ยก็สัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะกุ้งหอยปูปลามากขึ้น ชาวบ้านจับได้มากขึ้นครับ แต่ว่าบางจุดอย่างทางฝั่งตะวันออกของอ่าวกอไก่เนี่ยเขาก็บอกว่ามันน้ำมันแรงต้องเอาปูนลงเอาโครงสร้างแข็งลง ชาวบ้านนะเขาอยากจะได้การแก้ไขปัญหาที่มันเบ็ดเสร็จแต่ เบ็ดเสร็จคือเขาเห็นปูนมัน ใช่ โอ้โห ครับ ก้อนหินใหญ่ๆมัน ครับ ต้องชัวร์กว่า ครับแต่ว่าสภาพทางกายภาพเนี่ยมันไม่เหมาะสมหาดเลนเนี่ยเวลาพอถ้าเราทำโครงสร้างอะไรลงไปเนี่ยมันก็จะจม เอาหินยักษ์มาว างไปมันก็จมแน่นอนนะแต่ถ้าเรามีงบประมาณมากๆ เราสามารถจะทำเขื่อนขนาดใหญ่ได้แต่มันใช้งบประมาณสูง เพราะมันต้องตอกเข็มลงไปประมาณ 24 เมตร ระหว่างฐานแพแล้วถึงจะทำเขื่อนกำแพงกันขึ้นข้างบน โอ้ เนี่ย โหอย่างนั้นกิโลหนึ่งเป็นไม่เป็นหลายร้อยล้าน หลายร้อยล้านนะเพราะขนาดที่เขื่อนกันขึ้นที่เราทำบริเวณหาดทรายนี่กิโลหนึ่งก็ ตอนนี้ หลาย10 ล้านเป็นร้อยล้าน ร้อย ะคบ ล้านไม้ไผ่นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็กิโลหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ4 ล้านฮะเดิม คุ้มมากเมื่อเทียบกับการปกป้อง โอ้ย แล้วก็ คุ้ม เพิ่ มากๆฮะ คุ้ม แล้ว มาก ครับแล้วก็มันทำให้ระบบนิเวศชายฝั่งบริเวณป่าชายเลนอะไรพวกเนี้ยกลับคืนมา ๆแล้ว อย่าง ประเทศไทยนี่เป็นแห่งแรกๆของโลกไหม เรื่องปักไม้ไผ่นะฮะ ใช่ คิดว่าแรก ๆ เพราะมีหน่วยงานจากสหประชาชาติหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเข้ามาดูงานพอ จุด ข้าา เริ่มมันใครเป็นคนคิด ชาวบ้านเขาเห็นว่าเวลาพอเขาทำโป๊ะหรือมีข้อหอยเนี่ยตะกอนเลนมันสูงมากขึ้น อืม แล้วมันก็จะมีพวกปูปลากุ้งหอยเนี่ยมาอยู่เยอะมาก มันก็จะมีพวกโลมาเข้ามากิน ก็เลยลองทำงานร่วมกับงานวิจัยตอนปี 50 ร่วมกับกรมทะเลชายฝั่งแล้วก็ทางจุฬาทำงานร่วมกันก็ลองเอาไม้มาปักแต่แรกๆเนี่ยเป็นไม้ลวก แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้ระยะเท่าไหร่ว่าควรจะปักเท่าไหร่ที่เห อ๋ มาะ อ สม ตอนนี้มีสูตรเลย ตอนนี้มันมีสูตรเบ็ดเสร็จเป็น คลื่น คู่ ข มือ นาดนี้อะไรนี้2 ชั้น 3 ชั้ ครั น บ แล้วก็ตั้งแต่เพชรบุรีไปยันโน่ คน รับ เลยสมุทรปราการเลย ตอนนี้เรื่องไม้ไผ่การแก้ไขปัญหาการกัดเซาะในพื้นที่หาดเลนเนี่ยเรากระจายไปทั่วประเทศแล้ว ในพื้นที่ตรงเนี้ยคุณเดินหาปูเนี่ยถ้าพื้นที่ตรงนี้โล่งๆเนี่ยคุณจะได้ปูไหมในนี้มันมีทรัพยากรอะไรก็แล้วแต่ทุกคนหากินได้หมด เพราะเป็นพื้นที่สาธารณะนะฮะแต่ก็จะขออย่างเดียวอย่าตัดต้นไม้ทิ้งถ้าตัดต้นไม้ทิ้งต่อไปอาชีพมึงก็หมด มาเถิดลองวงร่วมกัน มาสร้างความฝัน ธรรมชาติมหานค